หน่วยมันงามเนาะยอดมันนี่แหละเอาเผ็ดไหมเอาปานกลางเกลือทอดนี่บ่ใช่เธอกินบ่อยอยู่ปะคะไม่ค่อยกินครับไม่ค่อยมีค่อยมีแล้วเพิ่งเอามามื้อเช้าใหญ่ค่ะมื้อใส่ตามมามื้อเช้าไงครับทำตัวละเอียดเป็นเม็ดอยู่มาได้ใส่ครับโยอยู่บ้านค่ะปลูกเองนี่จะขึ้นเอามาเยอะเลยค่ะเมื่อเช้าเอามามันขึ้นไม่ได้มันสูงค่ะเราแค่นั้นแหละมีคนมาซื้อไปกี่คนแล้วนานคนเหมือนไม่ตัดกล้วยถ่ายรูปเพื่อทำอะไรถ่ายวิดีโอถ่ายวิดีโอเลยลำบากค่ะ
ปลาร้าสบายเนาะไปขวดโลกจืดไหมพอดีเลยเปรี้ยวไหมพอดีไหม เปรี้ยว พอดีเลยค่ะเอาเปรี้ยวอีกไหม ไม่พอแล้ว พอแล้วนะได้นะใส่ถุงใส่โฟมค่ะ ไปโฟมผิวอร่อยเนาะค่ะเนาะผิว ครับ ไม่ได้กินนะ